ข้าวต้มส่งเครื่องข้าวต้มหมูนะใส่แครอทใส่ข้าวโพดใส่ผักกาดขาวอันนี้คุณเรียกอะไรไม่รู้ไอ้ผักเสนอหน้าผักสลัดเห็นไหมน่าทานไหมมีเขียวมีเหลืองมีส้มและที่สำคัญรสชาติอร่อยมากใส่กระเทียมเจียวไปด้วยนะคะอามูมิรสชาติจุยมากเราใส่พริกไทยลงไปใส่ซอสปรุงลงไปเพิ่มเค็มๆมันๆหวานๆอร่อยๆเสร็จแล้วไปแล้วบ๊ายบาย